หวัดเชียงใหม่ขอประชาสัมพันธ์กฎหมายใหม่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดีตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งฉบับที่ 30 พ.ศ. 2560 ซึ่งได้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่6 กรกฎาคม 2560 มีผลใจบังคับเมื่อพ้น 60 วันนับแต่วันที่ลงในประกาศราชกิจจานุเบกษาเจ้าทั้งนี้บัตรกระทบต่อการบังคับคดีที่ได้ดำเนินการไปแล้วก่อนที่กฎหมายใหม่จะมีผลใจบังคับส่วนการขายทอดตลาดตามประกาศขายซึ่งได้ลงวันที่ก่อนกฎหมายใหม่นี้มีผลใจบังคับก็เพื่อดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่ได้ระบุไว้ในประกาศขายทอดตลาดนะเจ้ากฎระเบียบประกาศคำสั่งต่างๆที่ได้ออกโดยกฎหมายฉบับเดิมก็ต้องมีผลใจบังคับต่อไปตราบเท่าที่บังคับหรือแย้งกับกฎหมายฉบับใหม่จนกว่าเราจะมีกฎระเบียบประกาศคำสั่งตามกฎหมายฉบับใหม่นะเจ้าส่วนการยึดทราบตามกฎหมายใหม่ก็มีขั้นตอนที่น่าสนใจดังนี้เจ้าครับสามารถทำการยึดในเวลาทำการปกตินะครับระหว่างเวลาพระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกและทำต่อเนื่องภายในวันเดียวจนเสร็จครับผมหลังจากยึดทรัพย์แล้วนะเจ้าสามารถประกาศขายทอดตลาดได้เมื่อพ้น 60 วันหลังจากยึดไปแล้วนะเจ้ากฎหมายใหม่ได้เพิ่มทรัพย์สินที่สามารถยึดได้เพื่อชัดเจนยิ่งขึ้นและหลากหลายเช่นลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยลักทรัพย์และตราลักทรัพย์ตัวเงินหรือตราสารซึ่งเปลี่ยนมือได้หุ้นในห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าหรือสิทธิ์ในสิทธิบัตรที่ได้ขึ้นทะเบียนหรือได้จดทะเบียนไว้แล้วรวมถึงสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าที่ยังไม่ได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ชื่อในทางการค้ายี่ห้อต่างๆและยังรวมถึงสิทธิ์ที่การเช่าทรัพย์สินหรือสิทธิ์ที่จะใช้บริการต่างๆนะเจ้าสิทธิ์ตามใบอนุญาตของประธานบัตรอาจญาบัตรและสัมปทานนะเจ้านอกจากนี้ยังมีสิทธิเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เช่นสิทธิเก็บกินเจ้าสำหรับทรัพย์สินที่ยึดมาได้ตามกฎหมายใหม่มีดังนี้เครื่องนึ่งโฮมรับนอนเครื่องใช้ในครัวเรือนและเครื่องใช้ส่วนตัวที่มีราคารวมกันเพียงละไม่เกิน 20,000 บาทครับทรัพย์สินประเภทสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพที่มีราคารวมกันไม่เกิน 100,000 บาทเจ้าทรัพย์สินประเภททรัพย์สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ในการจ้วยหรือใช้แทนอวัยวะของลูกหนี้ก็ยึดมาได้นะเจ้าสุดท้ายในการยื่นคำร้องคัดทรัพย์นะครับผู้ร้องต้องยื่นคำร้องต่อศาลภายใน 60 วันนับแต่วันเจ้าพนักงานทำการยึดครับการอายัดทรัพย์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งฉบับที่ 30 เจ้าพนักงานบังคับคดีสามารถอายัดทรัพย์ได้ทั่วประเทศและมีการเพิ่มประเภทสิทธิเรียกร้องที่อายัดได้เช่นสิทธิเรียกร้องที่มีเงื่อนไขในการชำระยกตัวอย่างเช่นเงินประกันตามสัญญาว่าจ้างสิทธิเรียกร้องที่บ่ทราบจำนวนแน่นอนเช่นเงินเดือนเงินปันผลสหกรณ์สิทธิเรียกร้องที่มีสิทธิได้รับชำระหนี้เป็นคราวๆเช่นค่าเช่ารายเดือนเงินเดือนและสิทธิเรียกร้องที่มีจำนองหรือจำนำเป็นประกันเจ้าสิทธิเรียกร้องที่อายัดมาได้นะเจ้ายกตัวอย่างเช่นเบี้ยเลี้ยงชีพที่กฎหมายกำหนดไว้รายได้เป็นคราวๆที่บุคคลอื่นยกเพื่อการเลี้ยงชีพเกินเดือนละ 20,000 บาทเงินเดือนค่าจ้างบำนาญบำเหน็จเบี้ยหวัดของข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างในหน่วยงานราชการเงินเดือนค่าจ้างบำนาญค่าชดใช้เงินสงเคราะห์ของพนักงานลูกจ้างหรือคนงานซึ่งมีจำนวนรวมกันไม่เกินเดือนละ 20,000 บาทบำเหน็จค่าชดเชยหรือรายได้อื่นของลูกหนี้ที่มาจ่ายบุคลากรในหน่วยงานราชการจำนวนไม่เกิน 300,000 บาทและเงินชาปนกิจสงเคราะห์ที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้รับเนื่องมาจากความตายของบุคคลอื่นสิทธิเรียกร้องที่อู้มาทั้งหมดนี้บ่สามารถอายัดได้นะเจ้าสำนักงานบังคับคดีจังหวัดเชียงใหม่ยินดีให้บริการสวัสดีครับ
Thank